มีคนเคยบอกว่าที่คำชะโนดแห่งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้ด้วยจิตและจัดสรรด้วยบุญโต๊ะบวงสรวงที่ตั้งตระหง่านอย่างสง่างามนี้ไม่ได้เริ่มจากแผนงานที่วางไว้แต่เริ่มจากหยาดเหงื่อแห่งศรัทธาของกัลยาณมิตรหลายๆท่านที่หลั่งไหลมาร่วมกันในวันที่แรงใจจากทุกคนส่งมาถึงปาฏิหาริย์ที่ไม่คาดฝันจึงเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดวันนี้นุชขอนำหัวใจที่เปี่ยมด้วยความกตัญญูไล่รำถวายบูชาแด่องค์ปู่ศรีสุโธและองค์ย่าศรีปทุมมาโดยทุกท่วงท่าคือคำบอกกล่าวทุกจังหวะคือคำขอบคุณขอมอบกุศลยิ่งใหญ่นี้คืนสู่กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะให้บารมีนาคาคุ้มครองชีวิตให้ชีวิตร่มเย็นและรุ่งเรืองตลอดไปสาธุค่ะ